อัตราการเจริญเติบโตของบ้านเราอยู่ถัวเฉลี่ย 1.9% มาปีที่แล้วถัวเฉลี่ยอยู่ที่ 2.5% นะครับแล้วเราก็คาดว่าปีนี้ก่อนที่เกิดเหตุการณ์เราน่าจะยืนอยู่เหนือ3ได้แปลว่าเราอยู่ในขาขึ้นถ้าเรามีการจัดทัพที่ดีและถูกต้องอย่างไรก็ตามครับเราก็ยังมีความเชื่อครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้สะดุดทั้งโลกมีปัญหานะครับทุกคนจะสะดุดในระยะ3 เดือน 6 เดือนแล้วก็จะเห็นแล้วครับว่าจะสะดุดเท่าไรอย่างไรแต่ผมค่อนข้างจะเชื่อครับในการประเมินการอัตราการเจริญเติบโตของโลกใบนี้ทุกคนสะดุดหมดเพราะนั้น GDP ปีนี้ของทั้งโลกน่าจะลงแต่ผลการประเมินผมเชื่อว่าในเมื่อประเมินแล้วทุกอย่างเข้าที่เนี่ยการเจริญเติบโตของโลกนะค่อยๆสวิงกลับมาในระยะยาวนั้นประเทศไทยก็เช่นเดียวกันครับเราก็ไม่ได้หวังว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะทำให้เราสะดุดและทำให้เศรษฐกิจเราลงตลอดไปเราก็คิดว่าเราน่าจะกลับมาสู่จุดที่เราตั้งเป้าไว้คือขึ้นไปเหนือ3และเดินขึ้นไปข้างหน้าได้นะด้วยการจัดทัพการลงทุนที่ถูกต้องถูกฝาถูกที่นะครับเพราะนั้นเราก็ยังมีความเชื่ออย่างนั้นอยู่ดีอย่างไรก็ตามก็ยังมีความห่วงอยู่ 2-3 เรื่องแล้วช่วงสั้นๆเราจะทำอะไรผมขอสรุปสั้นๆอย่างนี้ครับไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้หรือไม่สิ่งหนึ่งที่รัฐบาลเคยพูดเสมอก็คือเรื่องการแก้ไขหนี้ครัวเรือนผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าการแก้ไขหนี้ครัวเรือนครั้งนี้จะต่างกับการแก้ไขหนี้เมื่อปี 2540 หรือต้มยำกุ้งสมัยนั้นเป็นหนี้ขนาดใหญ่ก็จริงนะครับแต่เกิดขึ้นกับบริษัทขนาดใหญ่และกลางการแก้ไขก็เจรจากันสัก 2-3 พันบริษัทก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้แต่วันนี้หนี้ครัวเรือนผมอยากจะเรียนให้ทราบครับคนที่อยู่ในหนี้ครัวเรือนเนี่ยมีจำนวนเยอะเหลือเกินแต่เพื่อให้ท่านได้เห็นนะครับหนี้ครัวเรือนเนี่ยเป็นของจำเป็นนะครับที่ทุกคนเนี่ยควรจะต้องมีหนี้แต่สิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นก็คือว่าหนี้ครัวเรือนนั้นต้องไม่เป็นหนี้ครัวเรือนที่ไม่สามารถชำระได้ดังนั้นผมอยากจะให้ท่านได้เห็นภาพนะครับท่านคงจะได้ยินคำพูดหนึ่งใช่ไหมครับเมื่อปีที่แล้วเรามีหนี้ครัวเรือนอยู่ประมาณ16 ล้านกว่า16 ล้านกว่าเมื่อเทียบกับ GDP ขนาดนั้นประมาณ18 ล้านกว่านะครับเราก็จะพูดเสมอว่าเรามีหนี้ของประชาชนครัวเรือนทั้งสิ้นเนี่ยเป็น 91% ของขนาดเศรษฐกิจมันสูงไปนะเรายอมรับครับว่ามันสูงไปดังนั้นทางแก้ที่1อัตราส่วนนี้รัฐบาลได้พูดเสมอว่าวิธีที่แก้ให้ดีที่สุดเนื่องจากว่าเราหนีไม่พ้นแล้วครับเศรษฐกิจประเทศจะต้องโตไปเรื่อยเหมือนกับประเทศอื่นๆดังนั้นเราเชื่อว่าขนาดของเศรษฐกิจเราเนี่ยจาก18 ล้านจะต้องก้าวเข้าไปที่19กว่า20 21 ล้านผลของการที่เศรษฐกิจเติบโตขึ้นหนี้ครัวเรือนอาจจะต้องเพิ่มจะด้วยซ้ำความหมายคือว่าหนี้ครัวเรือนที่เพิ่มกับเศรษฐกิจที่เพิ่มนั้นควรมีอัตราส่วนเป็นที่ยอมรับได้วันนี้นะครับผมอยากจะเรียนแล้วครับหนี้ครัวเรือนยังอยู่ในระดับเดิมน้อยกว่าเดิมเล็กน้อยยังอยู่ที่ระดับ16 ล้านกว่าหลังจากผ่านมาปีเศษแปลว่าอะไรครับแปลว่าหนี้ครัวเรือนไม่เพิ่มมีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีข้อดีก็คือหนี้ครัวเรือนไม่เพิ่มในภาวะที่เศรษฐกิจกำลังจะขึ้นแต่ก็หมายถึงว่าไม่มีเม็ดเงินใหม่เข้ามาซึ่งเป็นเรื่องที่เราต้องแก้ไขเศรษฐกิจวันนี้ผมอยากจะเรียนให้ทราบครับถ้าท่านเอายอดหนี้ครัวเรือนนะเดือนมกราหารด้วยเศรษฐกิจของปลายปีที่แล้วเนี่ยก็จะตกประมาณจาก91ก็จะเหลือมาประมาณ88.6 แต่ถ้าท่านเอาของมีนานี้ซึ่งมีสาระสำคัญในการแก้นะครับจะเหลือประมาณ86เศษก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าหนี้ครัวเรือนไหลจาก91ลงมาเหลือ86ในขณะที่ตัวหนี้ครัวเรือนยังลงมาเพียงเล็กน้อยข้อที่2ที่จะต้องแก้หนี้ครัวเรือนคืออะไรครับถึงแม้จะเป็น 16.6 ล้านเนี่ยจะมีทั้งหนี้ดีหนี้ที่อยู่ระหว่างการประนอมหนี้แล้วก็ผ่อนให้ยาวขึ้นนะครับแต่ขณะเดียวกันมีหนี้ก้อนหนึ่งครับที่ไม่ค่อยเคลื่อนไหวก็คือไม่มีความสามารถในการกู้ผมให้ตัวเลขท่านได้เลยครับใน16 ล้านกว่าเนี่ยมีอยู่ประมาณ 1.23 ล้านที่จะต้องแก้ไขถ้าเราแก้ไขตัวนี้ได้ก็หมายความว่าหนี้ที่ไม่มีปัญญาจะใช้หรือไม่มีความสามารถจะใช้เนี่ยให้สิ่งเหล่านี้ลดลงไปและทำให้เขากลับมาสามารถเข้ามาอยู่ในระบบการเงินใหม่ดังนั้นผมจะขออนุญาตนะครับที่อัปเดตให้ท่านดูว่าวิธีการทำอย่างไรผมอยากจะเรียนให้ท่านทราบว่า 1.23 ล้านเนี่ยถ้าท่านผ่ามาดูแล้วท่านจะพบว่าคนที่ติดอยู่ในตรงนี้ครับไม่มีปัญญาหรือมีความสามารถในการคืนเนี่ย 5.4 ล้านคนแปลว่าคนที่ไม่สามารถทั้งหมดเลย10 กว่าล้านคนในประเทศไทยที่เปิดบัญชีไว้เนี่ยนะครับมีคนอยู่ 5.4 ล้านคนที่มีปัญหาไม่สามารถจะคืนได้
บางคนติดมาเป็นเกิน5 ปี10 ปีบางคนติดมา2 ปี3 ปีจะแก้ไขอย่างไรตอนนี้เมื่อเอามาให้ดูนะครับเราคงไม่สามารถที่จะเข้าไปแก้แต่ละคนได้เรามาวิเคราะห์เพื่อจะให้ท่านเห็นภาพนะครับท่านจะเห็นเลยว่าใน 1.23 ล้านซึ่งมี5 ล้านกว่าคนนี้คนที่ติดต่ำกว่า 100,000 บาทส่วนใหญ่เป็นหนี้บัตรเครดิตเป็นหนี้การบริโภคไม่มีหลักประกัน 123,000 ล้านคือ 10% ของหนี้ทั้งหมดนะครับที่ไม่มีความสามารถในการจ่ายแต่คนที่มีปัญหาอยู่ตรงนี้คือ 3.4 ล้านคนแปลว่าถ้าเราสามารถแก้ในส่วนที่ต่ำกว่าแสนนะครับคนที่มีปัญหาในประเทศไทย 5.4 จะหายไป 3.4 ท่านจะเหลือประมาณแค่2 ล้านคนเท่านั้นเองที่จะต้องแก้ในอีกวิธีหนึ่งดังนั้นผมขออัปเดตเรื่องที่1ก่อนครับว่า 1.23 เป็นอย่างไรท่านจะพบเลยครับเราทำอยู่2 วิธีครับท่านจำได้ไหมครับว่านี่ที่มี 1.23 ถ้าเราไม่แก้เนี่ยมันจะค่อยๆไหลขึ้นมาเรื่อยในช่วงที่4เนี่ยไม่ฟื้นตัวดีก็เลยมีกลุ่มที่ยังไม่เสียกำลังไหลเข้ามาเราสกัดก้อนนั้นก่อนนั้นคุณจะเห็นว่าเรามีมาตรการคุณสู้เราช่วยยังไงครับใครก็ได้ครับที่มีหนี้แม้กระทั่งยังไม่เสียท่านมาเจรจาครับเราจะยืดดอกให้3 ปีไม่ต้องเสียเลยเรายืดการผ่อนด้วยปรากฏว่าคนที่เข้ามาคือคนที่ยังไม่เสียและใกล้จะเสียถ้าคิดว่าลดดอกได้3 ปีก็เข้ามาแล้วครับวันนี้เข้ามา 2-3 แสนรายดังนั้นเราก็มาดูว่าตอนนั้นเราให้เฉพาะคนที่มีวงเงินกู้ไม่เกิน 5,000 นะครับแล้วก็ไม่เกิน10,000และส่วนถ้ามีสินเชื่อก็ไม่เกิน10,000วันนี้เข้ามาแล้วแต่ส่วนที่ต่ำกว่านั้นนะครับจะไม่รับโทรศัพท์เลยดังนั้นเราเห็นว่ากำลังจะปรับนะครับว่าส่วนที่ไม่มานี้เนี่ยจะเลื่อนขึ้นไปเป็น10,000 หรือ 20,000และส่วนที่มาก็เลื่อนเป็น 50,000ผมก็จะเชื่อว่าวันนี้ปรากฏว่าดูตัวเลขแล้วส่วนที่ใกล้จะเสียเนี่ยลดไปแล้ว200,000 ล้านก็แปลว่าเราสกัดไอ้ส่วนที่ทำท่าจะเสียแล้วไม่เสียได้นะครับทีนี้มาดูส่วนที่เสียแล้วนะครับวันนี้เราทำอย่างนี้ครับที่เสียแล้วนี่มีบางประเภทนะครับติดกันเป็นหลักพันหลักร้อยครับดังนั้นเรามีวิธีครับวันนี้เราได้ลดไปแล้วส่วนของธนาคารภาครัฐเนี่ยลดไปก่อนหน้านี้แล้ว 500,000 รายส่วนของธกสลดไปแล้ว 250,000 รายกำลังจะมีอยู่ภายใน3 เดือนนี้ของธนาคารออมสินกับของธกสเนี่ยธกสอีกประมาณ 67,000 รายนะครับของออมสินอีกมีประมาณ 400,000 กว่ารายเพราะสิ่งเหล่านี้เราอยู่ในขั้นตอนการแก้ไขเพื่อสิ่งเหล่านี้ได้หลุดนะครับได้หลุดจากความเป็นหนี้ให้ได้เพราะยอดนิดเดียวนะครับเราจะมีวิธีแก้ไขทีนี้ในส่วนอื่นล่ะที่เหลือคือใครผมก็ไปผ่ามาดูแล้วครับเป็นของแบงก์พาณิชย์อยู่ประมาณ 21,000 ล้านเอง16,000 ล้านแล้วก็เป็นของแบงก์รัฐเนี่ย 21,000 ล้านก็คือ 40,000 กว่าล้านที่เราจะแก้ไขตามที่พูดยังมีอีกส่วนหนึ่งครับประมาณ 7-8 หมื่นล้านเนี่ยอยู่พวกนอนแบงก์พวกนี้คือท่านไปทำบัตรอีออนทำบัตรอะไรทั้งหลายติดล้อเรากำลังจะนั่งดูครับเพื่อจะคุยตรงนี้เพื่อถามดูเรื่องถ้าทำนี้แก้ไขได้ก็แปลว่าคนใน3 ล้านกว่าคนสมมุติเราได้แก้ได้สัก 70% เนี่ยครับก็จะหายไปตั้งต้นชีวิตใหม่ได้เราไม่ได้คิดแค่นั้นนะครับว่าคนเหล่านี้เมื่อตั้งต้นได้แล้วเนี่ยจะให้เขาหยุดเฉยๆไม่ทำอะไรใช่ไหมแค่ไม่มีคนมาทวงแล้วหลุดจากหนี้ไม่ใช่ครับวันนี้เราได้ทำเริ่มที่แบงก์รัฐก่อนแล้วก็จะแบงก์พาณิชย์ก็คือว่าอย่างนี้ครับวันนี้พฤติกรรมของการค้าขายในเมืองไทยเปลี่ยนไปแล้วไม่ค่อยมีคนไปทำงานแล้วครับที่จะไปเป็นลูกจ้างบริษัทบางคนก็ทำลักษณะเรียกว่าธุรกิจส่วนตัวขายอาหารทำธุรกิจให้บริการทุกคนมีรายได้มีธุรกิจเล็กๆน้อยๆเราจะให้เข้าถึงสินเชื่อวันนี้ออมสินก็ได้นำแล้วนะครับท่านสามารถเข้ามากู้10,000 หรือ 20,000เราจะไม่ดูนะครับโชว์หลักฐานว่าท่านค้าขายจริงดอกเบี้ยประมาณครึ่งหนึ่งของนาโนประมาณแล้วเบ็ดเสร็จ effective rate คือประมาณ 10% แล้วเราก็จะให้ท่านผ่อนแต่น้อยถ้าท่านสามารถแสดงได้ว่าท่านนำไปใช้10,000 ถึง 20,000แล้วมาคืนได้ภายใน1 ปีอาจจะเพิ่มให้ขึ้นไปถึงยอด 50,000 แปลว่าให้โอกาสชีวิตอีกครั้งหนึ่งแปลว่าครับการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนไม่สามารถที่จะแก้ได้ทันทีแต่ลักษณะมีกลุ่มไม่เหมือนกันผมเชื่อว่าภายในอีก3 เดือนถึง 6 เดือนเนี่ยครับจำนวนรายจะลดลงอย่างมีสาระสำคัญที่ท่านเห็นว่า5 ล้านกว่ารายนี้จะลดอย่างมีสาระสำคัญเพราะว่าของเดิมถ้าไม่ลดเนี่ยยอดมันเกือบ6 ล้านคนนะครับวันนี้มาลดมาแล้วนี่ก็คือสิ่งที่ผมได้เล่าว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำต่อเนื่องไม่ว่าจะเกิดวิกฤตใดก็ตามเรื่องนี้ยังต้องทำอยู่เรื่องที่2เมื่อเราคิดว่าเศรษฐกิจมันจะต้องลงแน่นอนในปีนี้ทั่วโลกประเมินลดลงหมด
ท่านคงเห็นนะหลายสถาบันก็ประเมินว่าที่เราเคยคิดว่าเราจะยืนได้ประมาณ3เนี่ยหลายแห่งก็จะบอกว่าเราจะได้ประมาณ 2%เราก็จะต้องดูต่อไปครับว่ามันเป็น2หรืออย่างไรการแก้ไขปัญหาอย่างไรแต่เราก็ต้องเตรียมมาตรการทีนี้การเตรียมมาตรการอย่างไรครับในการที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ท่านก็จะมาบอกว่าจะเอาเงินที่ไหนมาเตรียมมาตรการในเมื่อรัฐบาลมีหนี้เยอะเหลือเกินท่านมีหนี้สาธารณะวันนี้อยู่ 64% ละท่านจะเอาเงินที่ไหนมาแก้ปัญหานะครับผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับเป็น2ส่วนคำว่าหนี้สาธารณะคือหนี้ที่รัฐบาลกู้แต่เผอิญลักษณะของการกู้ประเทศไทยเรามีข้อดีอย่างครับในหนี้สาธารณะที่รัฐบาลกู้ทั้งหมดนี้เนี่ย 98% เศษเนี่ยเป็นการกู้ในประเทศมีแค่ 1% กว่าเท่านั้นที่เรากู้จากต่างประเทศก็แปลว่าอะไรครับขีดความสามารถในการคืนหนี้ของเราต่อต่างประเทศเนี่ยเรามีภาระน้อยเหลือเกินจะเหมือนบางประเทศนะครับที่เขามาหนี้สาธารณะเนี่ยนะครับเขา200 กว่า%ของ GDP แต่เขากู้ในประเทศเกือบทั้งหมดทุกวันนี้เขาก็ไม่มีปัญหานะครับแต่แน่นอนครับเป็นเรื่องที่ควรจะจัดการเพราะว่าการที่รัฐบาลกู้ก็คือกู้จากเงินออมในประเทศนั่นเองนะครับนี่คือข้อที่1ข้อที่2อย่างไรก็ตามครับเราก็คิดว่าตัวนี้รัฐบาลก็ควรจะบริหารให้มันดีดังนั้นเราก็คิดว่าตอนนี้เรากำลังนั่งทบทวนแล้วครับว่าจะต้องทำ2ส่วนหนึ่งให้มีการลงทุนเมื่อการส่งออกเนี่ยถ้ามันน้อยชั่วคราวเราก็จะเดินหน้าลงทุนต่อถ้ามันเป็นการที่การน้อยการลงทุนและส่งออกมีปัญหาทั้งโลกขอบเขตการลงทุนการส่งออกน้อยลงเราก็จะใช้เงินเหล่านี้มาเตรียมความพร้อมในการที่จะสร้างการฟื้นตัวใน2 หรือ 3 ปีข้างหน้าในฝั่งของรัฐบาลเนี่ยครับเราคงจะมานั่งทบทวนนะครับว่าเรามีอะไรที่จะต้องปรับปรุงปัญหาเชิงโครงสร้างวันนี้นั่งดูอย่างละเอียดนะครับทุกวันเลยนะว่าจะดูปัญหาก็คือเรื่องหนึ่งฮะน้ำแล้งน้ำขาดน้ำเกินน้ำท่วมซึ่งน้ำท่วมเหล่านี้ก็จะมีหลายปัญหานะครับน้ำท่วมน้ำขาดเนี่ยในแหล่งเกษตรกรรมน้ำขาดน้ำใช้ในแหล่งเพื่อบริโภคและในแหล่งอุตสาหกรรมวันนี้เรากำลังหยิบตัวนี้ขึ้นมาดูทั้งเป็นโครงการขนาดเล็กกลางและใหญ่นะครับเพื่อจะทำในระยะจากนี้ไปถึง5 ปีข้างหน้านะครับเราจะต้องปรับเปลี่ยนอันนี้ส่วนในการลงทุนของภาคเอกชนถามว่าจะลงทุนอย่างไรท่านจะเห็นว่าอย่างนี้ครับในการลงทุนวันนี้เราจะไม่ได้ใช้เงินรัฐมากเท่าไหร่ในหลายๆโครงการเนี่ยเป็นการลงทุนของภาคเอกชนไทยอีกส่วนหนึ่งเป็นงานลงทุนของภาคต่างประเทศท่านจะเห็นว่าในส่วนที่เราได้ค่าจาก FDI หรือมาลงทุนนั้น 1.1 ล้านเป็นเงินทุนจากต่างประเทศดังนั้นเข้ามาลงทุนแปลว่าเขาต้องพิจารณาแล้วว่าลงทุนในไทยแล้วสามารถส่งออกได้นั้นถ้าส่งออกไม่ได้ก็คือเขาประเมินผิดก็คือผู้เสียหายก็คือผู้ที่มาลงทุนผมเชื่อว่าเขาจะดูอย่างละเอียดนั้นถ้าเงินลงทุนยังไหลเข้ามาก็แปลว่าเขาได้ประเมินแล้วว่าเขาสามารถลงทุนและส่งออกได้ส่วนที่2นะครับในส่วนที่รัฐอยากจะให้ประเมินอยากจะให้ลงทุนผมขอหยิบนิดนึงก็ได้ประเทศเราเป็นประเทศท่องเที่ยวครับเราคงจะทำหลายอย่างในภาครัฐนะครับไม่ว่าจะการปรับปรุงโลจิสติกปรับปรุงสนามบินปรับปรุงเส้นทางเพื่อให้การเที่ยวหลากหลายขึ้น connectivity กับในเซาท์อีสต์เอเชียอย่างไรก็ตามเราก็จะต้องเพิ่มให้เขาอยู่นานขึ้นเปลี่ยนชีวิตขึ้นนะครับแทนที่จะพึ่งพาการช้อปปิ้งอย่างเดียวมีอีเวนต์ต่างๆดังนั้นผมก็ขอแตะที่ entertainment สักหน่อยหนึ่งก็มีคนถามเลยว่า entertainment เนี่ยกับคาสิโนเนี่ยมันใช่หรือผมอยากเรียนเนี่ยครับถ้าเราย้อนหลังไปสัก30 ปีแล้วเนี่ยครับถ้ามีทั้ง entertainment และ commerce เนี่ย 90% น่าจะเป็นเงินจากคาสิโนครับแต่วันนี้พฤติกรรมมนุษย์เปลี่ยนไปแล้วครับจริงๆเขาแล้วมองเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาอะไรที่เสพมากๆก็จะค่อยๆหายไปนะครับแล้วก็วันนี้ผมได้ถามแล้วหลายประเทศนะครับใกล้เคียงกันแล้วครับ 40-50% ละคือมนุษย์เนี่ยไปดูใน entertainment complex เนี่ยเพื่อความเพลิดเพลินนะครับแล้วก็ดูเป็นองค์ประกอบต่างๆเหล่านั้นเป็นต้นนะครับแล้วก็สามารถแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับถ้า entertainment complex เนี่ยคนประเทศนั้นก็มักจะไปเที่ยวแต่ถ้าเป็นคาสิโนเนี่ยคนในประเทศไม่ค่อยจะเข้าแล้วครับมักจะเป็นประเทศอื่นมาเข้าซะมากกว่าอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นเงินก้อนนี้นะครับรัฐบาลก็จะใส่หรือแทบจะไม่ได้ใส่ผู้ที่ลงทุนเขาเป็นผู้พิจารณาเองว่าเงื่อนไขเหล่านี้ลงทุนแล้วคุ้มทุนหรือไม่ดังนั้นผมเลยจะเชื่อว่าด้วยภาวะเงินที่อยู่เนี่ยเงินก็จะไหลเข้าไทยนะครับแล้วก็การตัดสินใจว่าจะลงหรือไม่ลงหน้าที่เราคือมีหน้าที่ทำโครงสร้างให้สวยงามทำความพร้อมให้เรียบร้อยและรัฐบาลยังมีเสถียรภาพนะครับเรายังมีความเข้าอกเข้าใจกันในทุกมิติอยู่อันนั้นผมว่าเป็นคีย์สำคัญผมว่าประเทศไทยมีพร้อมสิ่งที่ต้องการก็คือครับความเข้าใจของหลายๆเซกเตอร์ที่จะมองเห็นภาพป
ประเทศไทยในมุมมองเดียวกันดังนั้นผมก็อยากจะบอกให้ครับว่าเรายังอยู่ในเส้นทางของที่เราเชื่อว่าเศรษฐกิจประเทศไทยจะเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องช่วงนี้อาจจะมีการสะดุดหน้าสะดุดนานหรือช้าขึ้นอยู่ผลการประเมินซึ่งการเปลี่ยนแปลงไปทุกวันแต่เรายังเชื่อว่าโลกนี้คงจะอยู่ไม่ได้แน่นอนครับถ้าไม่สามารถจะปรับความเข้าใจกันและในที่สุดก็จะกลับเข้ามาใหม่เข้ามาสู่แท็กที่ไปสู่การเติบโตนะครับเพราะว่าบ้านเรายังเติบโตต่ำกว่าขีดความสามารถหรือสิ่งที่เรามีอยู่นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะนำมาดูข้อสำคัญก็คือผมอยากสรุปนะครับโครงสร้างทางการเงินของประเทศยังเข้มแข็งอยู่ปริมาณงานยังอยู่แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับที่ทางธนาคารประเทศไทยได้เห็นนะครับจังหวะที่เข้ามาเมื่อวานท่านก็คงเห็นว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายลดมา0.25แต่แน่นอนครับการลดมานี้ไม่ใช่เพื่อกู้ไปให้เพื่อบริโภคนะครับคงจะกู้มาให้ปรับโครงสร้างคงกู้เข้ามาเพื่อจะดูแลเรื่องการลงทุนที่ถูกต้องนะครับเพราะเราเชื่อว่าวันนี้การบริโภคเนี่ยเรามีอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเราจะต้องควบคุมดูแลให้การลงทุนนั้นถูกส่วนของตลาดทุนผมก็เชื่อแน่นอนครับตลาดทุนเป็นจุดที่อ่อนไหวที่สุดเข้าง่ายออกง่ายหรือเรียกว่าตลาดหลักทรัพย์ก็แล้วกันวันนี้เราก็จะเห็นว่ามันขึ้นลงแต่มันก็เป็นที่น่าแปลกนะครับเราไหลมาตลอดอยู่ที่อินเด็กซ์ประมาณใกล้ๆ1,000แต่ช่วงที่เกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆนั้นนะหลายประเทศเนี่ยนะครับอ่อนไหวมากกว่าเราอ่อนไหวน้อยกว่าแล้วก็เป็นที่น่าแปลกใจหลังจากที่เรามีจุดยืนและนั่งดูอย่างนี้นะครับว่าของเราเนี่ยเราไม่ได้ไปลงทุนอะไรใหม่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นผลกระทบเราจะมีไม่มากเท่ากับคนที่ลงทุนครึ่งกลางๆประเทศไหนที่ลงทุนเยอะๆในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาแล้วลงทุนไม่เสร็จครึ่งกลางๆอันนั้นจะมีปัญหามานะครับตลาดเขาก็จะสั่นไหวของเราไม่ค่อยมีอะไรที่ลงทุนครึ่งกลางๆนะครับเพราะนั้นไอ้ความอ่อนไหวเรื่องนี้จะน้อยผมจึงไม่แปลกใจนะครับว่าวันนี้มันก็กลับมายืนอยู่ใกล้ๆ1,200นะครับก็แปลว่าเป็นจุดหนึ่งครับที่มีความอ่อนไหวแต่ว่าผมคิดว่ามันมีพื้นฐานหรือ fundamental มารองรับอยู่โดยสรุปแล้วนะครับผมคิดว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปเราแก้ไขแค่ครับเพราะข้อที่1เรารู้ว่าเราจะแก้อะไรลงทุนอะไรจัดสรรเงินอย่างไรภายใต้โครงสร้างทางการเงินของประเทศที่เข้มแข็งจะมีจุดเดียวเท่านั้นเองถ้าผมจะพูดว่าหนี้สาธารณะสูงก็คือเป็นหนี้สาธารณะที่เกิดขึ้นระหว่างตัวรัฐบาลกับคนในประเทศเท่านั้นเองเป็นเรื่องที่เราจะต้องปรับเหล่านี้ให้มันสมดุลให้ได้ระหว่างตัวภาครัฐซึ่งหลายๆประเทศเขาก็ทำอยู่นะครับเพราะผมจะเชื่อว่าสิ่งที่เราดูอยู่นี้ความเชื่ออยู่นี้นะครับเรายังมีความหวังอยู่นะครับเพราะว่าแต่ละประเทศก็มีคุณลักษณะไม่เหมือนกันมีคาแรคเตอร์ไม่เหมือนกันผมก็เลยอยากจะเชิญชวนท่านอีกครั้งครับกระทรวงการคลังจะเป็นเสาหลักครับที่สำคัญที่จะมอง2 เรื่องครับมองการเติบโตอย่างมีคุณภาพไม่หวือหวาโดยที่รักษาความเข้มแข็งทางการเงินการคลังให้ดีที่สุดเพราะความเข้มแข็งทางการเงินในคลังนั่นแหละครับคือความเชื่อมั่นที่สำคัญขอบคุณครับ